โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถเร็วที่ 146 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีอุบลราชธานีหลายทางสถานีกรุงเทพติดต่อซื้อตัวโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายขอบคุณค่ะ